กราบเรียนอาจารย์วีนัทและกราบเรียนอาจารย์ผู้สอนอาจารย์วิรารัตน์อำเมืองบอยนะคะกราบเรียนอาจารย์โชคชัยที่อยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่ที่ไทยอาจารย์ผู้สอนทุกท่านที่อยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่ที่ไทยนะคะอาจารย์ปูอาจารย์กุ้งอาจารย์ก้างที่อยู่ยามาฮ่านะคะและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับไนท์อีกแล้วนะคะวันนี้จะมาในเพลงแปะเดิมเพราะว่าต้องไปสอบจริงๆวันนี้ขอสอบกับอาจารย์วีนัทก่อนนะคะเพลงแปะ1 ท่อนแล้วลุงเดือนเราถึงเทียนแค่นี้ก่อนเอาช้าๆชัดๆท่อนนะคะ1 ท่อนผ่านไปแขกประเทศค่ะ
ห็นขิมหนูเลยเอาขิมมาไว้ตรงนี้ เพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปจะไปแล้ว2 เพลงนะคะอาจารย์วีนัทนึกก่อนนึกก่อนนึกก่อนนี่ดีกว่าค่าน้ำนมดีกว่าแล้วจะฆ่าใครต่อไป
ศเพลงแปะเพลงพระราชนิพนธ์สตาร์ชิพไกลลุง4 เพลงอีกเพลงหนึ่งค้างคาวกินกล้วยค่ะ Black Man is Banana5 เพลงค่ะอาจารย์วินัทถ้าผิดพลาดประการใดของอาจารย์วินัทวันนี้ยังไม่สอบแต่หนูซ้อมไว้ก่อน ขอบคุณค่ะอาจารย์วินัทและอาจารย์วิรารัตน์อำเมืองพลอยขอบคุณค่ะอาจารย์โชคชัยสวัสดีค่ะ